แนะแนวอาชีพนักดนตรีคลาสสิกครับอย่าง2คนนี้เป็นนักดนตรีสายป๊อปแล้วเราจะรู้ว่าหาเงินยังไงเล่นกลางคืนบ้างเล่นแบ็คอัพบ้างไปอัดเสียงบ้างซึ่งสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่อยากให้ลูกเรียนไวโอลินวิโอลาเชลโลอะไรก็แล้วแต่ลองฟังดูครับว่าฝั่งคลาสสิกเขาทำอะไรอยู่วันนี้วิทยากรของเราคืออาจารย์กิฟต์ค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้ก็เป็นอาจารย์อยู่ที่วิทยาลัยยุฬาศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะแล้วก็เป็นวิทยากรประจำสำหรับวง Thailand Phil ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้ด้วยค่ะ Thailand Phil Harmonic วิทยากรก็คือคอนดักเตอร์ป่ะฮะใช่คอนดักเตอร์ที่ควบคุมวงอยู่ข้างหน้าเลยงั้นเอาตำแหน่งของอาจารย์กิฟต์ก่อนคอนดักเตอร์เนี่ยที่แบบต้องมีไหมเพราะว่าอย่างสายป๊อปอ่ะมันไม่มีคอนดักเตอร์ด้วยความเข้าใจของนักดนตรีของเราอ่ะคือทุกคนมีโน้ตอยู่ข้างหน้าในโน้ตเนี่ยก็จะเขียนบอกอยู่แล้วว่าตรงไหนเล่นเครสเชนโดตรงไหนดิเจโตอะไรเงี้ยคือจริงๆอะค่ะวิทยากรเนี่ยมันจะเหมือนกับแยกออกมาเป็น2ส่วนใหญ่ๆคือทำงานหลังบ้านคอยคิดโปรแกรมวางตารางซ้อมทุกอย่างมารวมอันนี้คือก่อนซ้อมแล้วก็ในขณะที่ซ้อมถามว่าจะต้องมีไหมเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับขนาดวงสมมติว่าถ้าเป็นวงแบบสตริงสัก12 คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่จำเป็นแต่ถ้าเกิดวงมันเริ่มใหญ่แล้วอาจจะต้องมีแบบศูนย์รวมจิตใจสักคนหนึ่งนำซ้อมมาตรงไหนใครเล่นผิดเราก็สมมติว่าเล่นมา100 ชิ้นเราก็จะต้องหยุดเสร็จแล้วก็ต้องบอกเขาว่าเครื่องนี้ช้าลงเบาขึ้นเวลาซ้อมทำยังไงครับนำซ้อมยังไงครับเวลาซ้อมเราก็จะโบกคือจังหวะแพทเทิร์นที่ทุกคนเห็นเหมือนไม่มีอะไรค่ะจริงๆมันจะมีจังหวะสากลอยู่1 2 3 4หรือว่า3 4อะไรมิเตอร์ที่มันอยู่อะไรเงี้ยค่ะมันจะมีแบบแพทเทิร์นอยู่อะไรไม่เห็นภาพขอยืมได้ไหมครับเราอัญเชิญบาตองกี่อันครับต้องมีกี่อันครับบาตองจริงๆมีแค่อันเดียวแต่ว่าทำหายบ่อยชอบวางทิ้งไว้ค่ะแล้วก็เลยต้องมีแบบอย่าแป๊บนึงนะโอ้โหอันนี้ตอนแรกถ้ามองผ่านๆผมนึกว่าแบบไม้เท้าแฮร์รี่พอตเตอร์เหมือนกันนะจริงๆมันก็แบบไม่จำเป็นต้องมีเยอะขนาดนี้แต่ว่าความต่างของมันก็มีแบบเล็กน้อยคืออย่างพวกไม้พวกนี้ค่ะมีคัสตอมไม้คือให้มันพอดีกับขนาดมือเขาจะไปปั๊มมือเราแล้วก็ไปทำขนาดให้มันแบบถนัดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะวัสดุของไม้ที่มันเป็นแบบว่าไฟเบอร์กลาสที่มันเบามันก็จะยืดหยุ่นได้เลยค่ะเวลาใช้มันก็อาจจะแบบมีความแบบ flexible เฮ้ยอย่างแรกคือพอผมมาจับไม้ขอโทษนะครับอันนี้ไม่ใช่จะดูด้วยดิแล้วเนี่ยทำอะไรที่เมื่อกี้บอกว่ามันมีจังหวะ1 2 3 4แพทเทิร์นมันอยู่คืออะไรใช่แพทเทิร์นมันก็จะมีจังหวะเหมือนกับแบบเราจะมีจังหวะเชิญเข้าหาตัวไผ่แล้วก็หายใจให้ทุกคนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแพทเทิร์นอยู่มันจะมีมิเตอร์4 ก็จะเป็นเหมือนกับ1 2 3 4เหมือนห้องดนตรีป่ะฮะใช่เป็นห้องดนตรีห้องหนึ่งมี4 จังหวะอะไร1 2 3 4อย่างเงี้ยครับใช่หรือว่าถ้ามันมีจังหวะที่เป็น3 4 2 4เราก็ต้องเปลี่ยนแพทเทิร์นสำหรับคุณผู้ดูที่ไม่ได้มีความรู้ทางด้านดนตรีเป็นพื้นฐาน4 คือเพลงป๊อปทั่วไปที่คุณได้ยินในชีวิตประจำวันส่วนใหญ่จะเป็น4 คือ3 4 1 2 3 4ยกตัวอย่างเช่นทักครับเป็น4 เหมือนกัน1 2 3 4ทักครับ1 2 3 4ไม่รู้เธอเป็นยังไงแต่ผมว่าน่ารัก1 2 3 4ไม่รู้ว่าคุณเป็นใครแต่ผมมาชอบครับนี่คือพวก4 แต่มันก็จะมีบางเพลงที่มันเป็น6-8มั่งยกตัวอย่าง6-8คือรักแรกพบของ Tattoo Color 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 1 2 3 4 เป็นอย่างไร1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6ประมาณนี้ทีนี้พอเป็นมืออย่างเงี้ยทำไงอะรักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไรแล้วก็จะเป็นแบบแพทเทิร์นเหมือนกับเป็นขึ้นแล้วก็ลงออกแค่นี้ค่ะใช่ว่ามีแพทเทิร์นที่มันเป็นสากลอยู่ก่อนจะลงลึกไปกว่านี้ครับขอถอยกลับมานิดนึงครับอาจารย์กิฟต์ฟังนักดนตรีที่เป็นคลาสสิกครับเรามีเงินเดือนหรือว่าเรามีรายได้จากอะไรครับที่เห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยวง Thailand Phil เนี่ยเขาก็จะมีเงินเดือนประจำเราจะมีข้อตกลงกันว่าในภายใน1 เดือนเนี่ยเขาจะมีคอนเสิร์ตกี่คอนเสิร์ตสมมติว่าถ้าเขาเล่นน้อยกว่านั้นเขาก็จะได้เท่าเดิมแต่ถ้าเขาเล่นมากกว่านั้นเนี่ยเขาก็จะได้เงินเพิ่มเป็น per service ซึ่งวิธีการคิดเนี่ยมันก็อาจจะแล้วแต่วงแต่ว่าถ้าอย่างวงเนี่ยเขาก็จะมีคิดเพิ่มเช่นซ้อมกี่วันเงินเดือนต่อการซ้อมเท่าไหร่หรือบางทีอาจจะเป็นเหมาจ่ายอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะเพิ่มไปด้วยแล้วก็นอกเหนือจากนั้นจะมีสวัสดิการอื่นพวกแบบประกันกลุ่มประกันสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีไหมพวกคุณมีไหมคือเล่นดนตรีกลางคืนมาเนี่ยไม่มีประกันอะไรเลยสักอย่างนอกจากไอ้เหล้า2 แบนกับเข้ากับสวัสดิการมีแค่เหล้าข้าวแต่นี่ถือว่าเป็นชนกลุ่มน้อยไหมตัวท็อปของวงการไม่อย่างเงี้ยก็แข่งกันเข้ามาอยู่ค่ะมันสอบยากอยู่เหมือนกันนะต้องสอบเข้ามาด้วยเหรอฮะรายออดิชั่นกันเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเลือกคนนี้อยู่ตำแหน่งอย่างเช่นยกตัวอย่างตำแหน่งคอนเสิร์ตมาสเตอร์หรือหัวหน้าไวโอลินเนี่ยเขาก็จะได้เงินเดือนมากกว่าคนอื่นตำแหน่งที่เป็นตุ๊ตตี้หรือว่าสมาชิกอื่นๆเนี่ยเขาก็จะภาระน้อยลงเขาก็จะได้เงินน้อยกว่ารายได้ค่าเฉลี่ยเนี่ยประมาณเท่าไหร่แล้วแต่ตำแหน่งแล้วก็แล้วแต่อย่างเช่นบางคนเนี่ยก็จะเป็นนักดนตรีจากต่างประเทศก็จะมีข้อตกลงอาจจะเป็นหลัก6
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ 6 หลัก 6 หลักบ้างหรือว่าอาจจะเป็น 5 หลักปลายๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ อันนี้คือตุ๊ตตี้นะ ไม่ค่ะจะเป็นพวกหัว อ๋อหัว ถ้าอย่างตุ๊ตตี้ก็ 5 หลักแต่ว่าจะแบบอยู่กลาง แล้วชั่วโมงการทำงานอะ ๆเริ่มซ้อมตั้งแต่ 5 โมงถึง 3 ทุ่ม ซึ่งแปลว่าคุณไปทำงานประจำกลางวันก่อนได้ ถ้าไม่กระทบก็ได้ แต่5โมงคือ5โมงเป้ง ถ้าสายก็จะโดนอาจจะแบบหมายหัวหักเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีข้อตกลงกันไป แต่ที่ถือว่าเป็นตัวท็อปถูกไหมฮะแล้วคนอื่นทั่วไปที่เขาเรียนแบบเนี้ยเขาทำอาชีพอะไรกัน จริงๆ ทุกคนเนี่ยก็จะอย่างเช่นรับงานยกตัวอย่างจะเป็นแบ็กอัพให้กับวงดนตรีอย่างเช่นคราวที่แล้วเล่นแท็กทูคัลเลอร์อะไรค่ะมีวงออร์เคสตราที่เป็นไวโอลินบ้างอะไรเงี้ย อย่างผมจำได้ว่าช่วงหนึ่งเจสเซเตอร์คุณก็จะมีเครื่องเป่า ใช่ไหมก็คือมันก็ถือว่าเป็นคลาสสิก เครื่องเป่าก็มีบางคนที่เป็นอาจารย์อยู่ที่นี่ แล้วถ้างานที่เป็นอาชีพตรงกับการเล่นดนตรีครับเขาไปทำงานอะไรกันไหม จะเป็นครูสอนเป็นหลักๆเลยค่ะก็จะเป็นอาจารย์ตามมหาวิทยาลัยบ้างหรือว่าจะไปเปิดสตูดิโอเองที่บ้านนักเรียนก็จะแบบตามกันไปเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือบางคนก็ควบคู่กันไปอาจจะสอนเครื่องมือตัวเองสอนทฤษฎีดนตรีสอน e-training มันก็จะมีปะปนกันไปแล้วแต่ความถนัด เหมือนผมเคยได้ยินคุณหมอจิตวิทยาเด็กผมจำชื่อท่านไม่ได้นะท่านบอกว่านอกจากวิชาการแล้วคุณควรให้ลูกคุณเรียนอะไรแบบนี้บ้าง ยกตัวอย่างเช่นดนตรีเนี่ยมีติดตัวไว้เพื่อให้ถึงเวลาแล้วเขามีอะไรให้โชว์เพื่อนๆบ้าง อันนี้ก็น่าสนใจจริงๆมันก็มีลึกไว้ก่อนนั้นนิดน้อยเช่นบอกว่าพอเล่นดนตรีเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราได้พัฒนาสมองอีกซีกหนึ่งก็คือซีกขวานะคะซึ่งปกติวิชาการเนี่ยมันก็จะใช้แต่ซีกซ้ายอะไรเงี้ยซึ่งซีกขวาก็อาจจะไม่ได้ถูกบริหารเยอะอะไรเงี้ย ลองเล่าให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมครับอย่างการมาซ้อมวงแบบเนี้ยเรากำลังซ้อมอะไรอยู่แล้วปลายทางมันคืออะไรครับ ตอนนี้เขาก็มาเตรียมก่อนมาวอร์มอัพพอเริ่มซ้อมเนี่ยทุกคนก็จะเหมือนกับซ้อมในสถานที่จริงเลยแบบนี้นะคะซ้อมเพื่อที่จะเตรียมคอนเสิร์ตเขาจะมีวันเสาร์เขาก็จะซ้อมอยู่แค่อังคารพุธพฤหัสศุกร์4 วัน คอนเสิร์ตที่นี่ส่วนมากใครมาดูครับ หลากหลายเลยค่ะ เพราะว่าที่เนี่ยโปรแกรมมันจะมีหลากหลายมาก เช่น จะมีซิมโฟนีอนิเมะเล่นแอนิเมชันเล่นโปรแกรมเพลง เล่นแบบ Harry Potter The Lord of the Ring Star Wars ก็ใกล้ๆนี้หรือว่าอย่างเช่นมีแบบไซส์ by ไซส์จะเป็นการแบบรวมเอานักเรียนจากโรงเรียนมัธยมต่างๆ ให้มาลองเล่นกับนักดนตรีอาชีพจริงๆ คอนเสิร์ตพวกนี้เราไม่เคยรู้เลยว่ามี หรือ อ คอน ยู่ เสิร์ตเด็กๆอะไรเงี้ยงานวันเด็กที่ผ่านมาก็จะมีกิจกรรมด้านหน้าให้เด็กๆแบบวาดรูปเขียนมาลองเล่นเครื่องดนตรีมาจับตั้งแต่เด็กๆ คอนเสิร์ตถี่ไหมครับเยอะไหมฮะ คอนเสิร์ตมีเดือนละอย่างน้อย2 ครั้งค่ะก็คือ3อาจจะอะไรประมาณนี้ค่ะเขาจะได้พักเดือนหนึ่งก็อาจจะ1 อาทิตย์ ตอนนี้ผมคิดตัวเลขเล่นๆนะเงินเดือนเบสก่อนหลักหมื่นกลางๆผมตีไป5นะ แล้วมีซ้อมสัก3 วัน คอนเสิร์ตนั่ง1 วัน 2 รอบ คอนเสิร์ตก็ซ้อมก็ร้อนประมาณหลักร้อยหลักพัน หลักพันประมาณหลักพัน ตีไปหลักพันกลางๆหรือปลายๆครับ กลางๆแล้วกันค่ะกลางๆ ซ้อม3 ครั้งไปสัก15,000 นี่65,000แล้วนะ ซ้อมได้เงินบ้างไหม ทำไมวะทำไมตอนเด็กๆถึงเลือกเล่นกีตาร์เนี่ย ซ้อมถึง สายป๊อปนี่ยิงซ้อมยิงเสีย มีหน้าผมเป็นคนที่นี่มาซ้อมเขายิ้มหมดนะสวัสดีครับทุกคนแบบอยากซ้อมครับ โหเอ้ยถ้าตอนนั้นนะ เปลี่ยนจากตรงนี้มาอยู่ตรงนี้นะ เรียบร้อย ตอนนี้สมาชิกกี่คนนะในทีม ก็ประมาณ 80ได้ค่ะ อย่างวันนี้เรากำลังซ้อมอะไรกันอยู่อะครับ โปรแกรมอันนี้เป็น Symphonic Dances อะค่ะมันก็เป็นเพลงที่เกี่ยวกับเต้นแต่ว่าเป็นแบบคลาสสิคอลจริงๆ แล้วก็จะมีนักฮอนที่แบบชื่อดังมากๆอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมาบรรเลงกับเราด้วยซึ่งถือว่าเป็นแบบ1 ใน 3ท็อปของโลก คุณเห็นความกดดันนั้นไหมมีนาฬิกาด้วยนะ 16.44 แล้วนะเขาบอกว่าตรงเวลานะ ไม่ผมว่าคนไม่เขาตรงเวลาเดี๋ยวถึงเวลาผมว่าเขามาปุ๊บเลย มันก็จะมีห้องซ้อมอันใหญ่ๆ อยู่ข้างหลังด้วยค่ะเขาก็อาจจะมีแบบว่าไปซ้อมกันอยู่ข้างหลังก่อน อย่างวงในสัดส่วนต่างชาติกี่คนครับ ก็ไม่ได้เยอะมากก็อาจจะสัก20 ถึง 30 นะคะมีเกาหลีมีญี่ปุ่นแต่ไม่ถึงกับเป็นยุโรปอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอเมริกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับใครที่อยากได้ตำแหน่งใน Thailand Philharmonic ก็ลองดูกฎหมายแรงงานนะครับว่า เขาเข้ามาวีซ่าถูกต้อง รอเลยบ้า อะไรวะเนี่ย หันหลังมาดิเอ็ดชีเลนมาสักหน่อยแล้ว แล้วอย่างเงี้ยครับมีนักดนตรีไทยในวงต่างประเทศบ้างไหมฮะ มีค่ะมีวงต่างประเทศก็แบบเงินเดือนก็จะแบบสูงขึ้นไปอีกแล้ว เวลาเขามีออดิชั่นอะไรกันก็คือเราก็ต้องตามข่าวสารแล้วก็ลองไปสอบที่นู่นดูสอบที่นี่ดู ใช่ค่ะต้องคอยเปิดบางทีแบบอยู่ๆวงนี้เกิดแบบไม่ได้เปิดมาตั้งนานมาเปิดตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในวงการดนตรีคลาสสิกคนไทยเราอะคนที่คุณควรไปติดตามไปฟังไปดูงานเขามีใครบ้างอะ จริงๆแนะนำเป็นวงถ้ายกตัวอย่างตอนนี้วงที่เป็นคลาสสิกที่ยังอยู่ในแวดวงนะคะก็จะมีวง Thailand Phil 1 และ RBSO หรือ Royal Bangkok Symphony Orchestra เล่นเหมือนเราเลยค่ะแต่ว่าอยู่ที่ศูนย์วัฒนธรรมวงของกรมศิลปากรนะคะแล้วก็จะมีตามเหล่าทัพต่างๆ4เหล่าทัพตำรวจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีคอนเสิร์ตบ้างแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ทีมเหมือนเรา อย่างวงเนี้ยตรงเนี้ยเรามีใครยังไงตำแหน่งอะไรบ้างครับ ถ้าอย่างคอนดักเตอร์เนี่ยจะอยู่ตรงกลางคนที่เก่งที่สุดจะอยู่โค้งหน้าสุดหันหน้าเข้าก็เรียงจากซ้ายก่อนเป็นเครื่องสูงมันจะเป็นไวโอลินก็จะแยกออกไปเป็น2 กลุ่มไวโอลิน1 กับ 2 1ก็จะเป็นทั้งแผงเลยนะคะแล้วก็2แล้วก็จะเป็นวิโอลาแล้วก็เชลโลก็จะเป็นแถบริมขวาดับเบิลเบสที่เป็นแผงเยอะๆเลย8 คนอยู่ข้างหลังอันนี้จะ
จะเป็นกลุ่มเครื่องสายก่อนแผงถัดไปก็จะเป็นแผงแบบแนวตั้งเนี่ยนะคะก็จะเป็นวูดวินก็จะมีตั้งแต่ฟลูตโอโบถัดไปอีกก็เป็นคลาริเนตบาซูนถัดไปอีกก็จะเป็นเครื่องบลัสแล้วก็จะเป็นทรัมเป็ตแล้วก็ไล่ลงมาเป็นฮอร์นแล้วก็ถัดไปจะเป็นทรอมโบที่เป็นแต่ฉักแล้วก็จะมีทูบ้าตัวใหญ่ๆเลเยอร์สุดท้ายไกลๆสุดก็เพอร์คัชชันก็คือเครื่องตีการเรียงอย่างเงี้ยเป็นสากลไหมครับสากลค่ะที่วางตำแหน่งอย่างเงี้ยเพราะว่าคอของพวกออร์เคสตราพวกเนี้ยครับคือมันไม่ได้มีเครื่องขยายเสียงนี้หรือเปล่าไม่มีใช่ค่ะไม่มีเครื่องขยายเสียงคือว่าง่ายๆอย่างหอที่ตอนนี้เราอยู่เนี่ยมันจะเป็นหอที่วิศวกรเนี่ยเขารับประกันว่าในแต่ละซีทเนี่ยทุกคนจะได้ยินเสียงเท่ากันอาจจะต่างกันแค่แบบ3เดซิเบลเท่านั้นที่จะต่างกันในแต่ละซีทมันเหมือนเรากำลังอยู่ในเครื่องเสียงอันหนึ่งที่มนุษย์เล่นจริงๆสดๆคนฟังตรงนี้แต่ผมบอกก่อนนะครับพาร์ทที่มันที่สุดเท่าที่เคยเห็นในอินเทอร์เน็ตนะคือพาร์ทเพอร์คัชชันมันจะมีเสียงประหลาดบางอย่างที่คุณต้องมาสร้างในนี้จริงๆที่ผมเห็นแล้วในเน็ตนะยิงปืนคือเหมือนเขาต้องการเสียงปืนจริงๆอ่ะก็คือเอาปืนลูกแบงค์มายิงพอถึงโน้ตเขาอ่ะก็คือกูรอโน้ตเดียวเลย1 2 3ยิงปั้งไม่ได้ว่าเขาจะป้นไวโอลินถูกไหมไม่ได้นะถ้ายิงแล้วปั้งทุกคนยกมือขึ้นอันนี้เขาอีกว่ากันอีกทีถ้ายังไม่มีคำถามขออีกนิดได้ไหมถืออยู่นานแล้วตอนนี้คุณเดี๋ยวเขาถืออยู่นานไหมแฮร์รี่นายถืออะไรอยู่นายต้องการไม้แกสุดอะไรก่อนจะเป็นคอนดักเตอร์อาจารย์กิฟเล่นเครื่องอะไรมาก่อนครับทรัมเป็ตค่ะอย่างนี้อาจารย์กิฟต้องเล่นได้ทุกเครื่องไหมครับไม่ต้องค่ะแต่ว่าต้องรู้ว่าแต่ละเครื่องมีคีย์อะไรใช่ธรรมชาติเครื่องเป็นยังไงบ้างเลยค่ะเหมือนเวลาเราดูสกอร์เราจะดูแบบ30ลายตั้งไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องคอยดูว่าแบบไอ้ลายนี้ก็คือว่าง่ายๆคือมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าคอนดักเตอร์จะต้องแบบมีการแบบศึกษาสกอร์มาก่อนแล้วก็นอกเหนือจากก่อนหน้านั้นเนี่ยมันก็ต้องมีการแบบเซตอัพโปรแกรมมีการคิดแล้วว่าเดี๋ยวเราจะทำโปรแกรมแบบนี้เพื่อให้แบบมีคนดูอะไรยังไงอะไรที่มันครอบคลุมมันเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของแบบก่อนหน้าละทำโชว์คุมซ้อมเช็คความถูกต้องแล้วก็รันรอบจริงจะได้มีเซนเตอร์เราเป็นคนนำโชว์นำเริ่มเราก็ต้องอยู่กับเขาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยไอ้นัทไหนร้องลิปตาได้ทักครับเนี่ยอันนี้เสียงกลางอันนี้เสียงสูงอันนี้เสียงต่ำร้องดิทักครับไม่รู้ว่าคุณเชื่ออะไรแต่คุณมีอย่างนี้ไหมมีไม่จริงไหมมีอย่างนี้ไหมไม่มีเมื่อกี้เราได้ฟังเขาซ้อมอยู่ประมาณสัก10 นาทีรู้สึกว่าหลบอยู่ในห้องเลยว่ะเพราะบรรยากาศการซ้อมโคตรจริงจังตอนนี้เราย้ายขึ้นมาอยู่ในโซนที่ชื่อว่า Family Box ให้เด็กๆกรีดร้องในนี้ได้จะมีกระจก2ชั้นแล้วก็จะมีเสียงเป็นลำโพงออกเปิดให้เป็นแบบเรียลไทม์เฮ้ยลำโพงไม่ใช่ขำๆนะว่าเจเนเรตนะเว้ยอ้าวคุณมานั่งขนาดนี้แล้วคุณใช้ลำโพงง่ายๆได้ไงเอาเป็นว่าไอ้ลำโพงอันนี้แพงจะขโมยนะคะไม่สิ่งที่กำลังเห็นความพิเศษคือนี่คือโชว์ของใครอะครับอย่างนี้อันนี้มันจะเน้นเป็นแบบดนตรีคลาสสิกก็รวมๆค่ะมันจะเป็นลักษณะเพลงแดนซ์แต่ว่าเน้นโชว์คนนี้เลยค่ะคือนักฮอน ใครครับ Hero of New Earth เคยเล่นเปล่าไม่ใช่นะมันฮอนไอ้บ้าถือว่าเป็นคุณปู่ของเครื่องฮอนนี้แล้วกันนะคะถือว่าเป็นตัวท็อปของการใช่ค่ะใช่ค่ะผมเห็นเมื่อกี้มันเหมือนมีอะไรจุ๊บจิ๊บนิดเดียวอะคอนดักสั่งหยุดเลยมีการหยุดกลางทางแล้วคนที่เล่นผิดก็เหมือนฝั่งที่เขาจะรู้ว่าเขาคือไปยักหน้าเหมือนแบบเข้าใจแล้วก็ลุยกันต่อถ้าเครื่องไหนผิดก็คือเขาเอาหัวปักดินนะหัวปักดินหรอไม่มีซ่อมแต่จริงๆความยากของคอนดักเตอร์สมมติว่าเราทำตารางซ้อมมาว่าเพลงนี้เราจะซ้อมแค่ครึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะเกิดเราเจอปัญหาเยอะหรือว่าพรุ่งนี้จะคอนเสิร์ตแล้วเราจะต้องแบบดูเวลาไปแล้วก็ต้องคิดต่อว่าแบบเอาละอันนี้จะต้องแก้ไหมหรือว่าอันนี้เราจะไปเลยอันนี้เราควรจะเชื่อใจนักดนตรีแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องเป็นคนประมวลผลในระหว่างช่วงจะเชื่อใจนักดนตรีหรือว่าจะจ่าย OT ตรงนี้เราคิดดูคำนวณเองถ้าเกินไป1 นาทีต้องจ่ายก็1 OT นะแต่ในความเป็นจริงเมื่อกี้ที่นั่งฟังอยู่ช่วงที่คอนดักเตอร์เขาสั่งให้ทุกคนหยุดอะแล้วเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างผิดอะเราฟังไม่ออกนะคุณปู่ที่ยืนอยู่อะเขาหันไปบอกคอนดักเตอร์สั่งหยุดแล้วสิ่งที่ผมเห็นคือเขาบอกว่ามันไม่หว่ำออกมาแล้วเขาก็พยักหน้ากันว่ามันไม่หว่ำออกมาผมอ่านค่าได้แค่นี้แล้วบทมันก็คือเล่นจนหว่ำมาแล้วก็แบบมันคงไม่หว่ำออกมาผมไม่เข้าใจนะอันนี้เป็นภาษาแบบตลาดน้อยนะครับมันไม่หว่ำออกมาผมไม่เข้าใจหรอกคือคิดว่าเมื่อกี้เท่าที่ฟังอะค่ะก็น่าจะเป็นเพราะว่าเขาเล่นจังหวะช้าไปเขาอยากให้เร็วขึ้นเขาทำนี้เขาคอนดักเตอร์บอกให้วอมแล้วพวกนี้ก็แบบผมชอบวอมรู้แค่นี้โทษทีความรู้น้อยเฮ้ยไหนเราขึ้นมาวันนี้เนี่ยเขาเรียกอาคารนี้ว่าอะไรครับมหิดลสิทธาคารหรือว่า Prince มหิดลฮอลล์นี่กี่ปีแล้ว10 ปีค่ะจำนวนที่นั่งก็2014ที่นั่งมันแบ่งที่นั่งเป็นยังไงครับคือจริงๆเสียงเนี่ยมันก็จะได้ยินเท่ากันแต่การทรสในการดูการฟังมันก็อาจจะน้อยกว่าที่ตรงกลางอาจจะเป็นแบบซีทที่แบบแพงที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงไหนครับแพงสุดชั้น1ข้างล่างอยู่โซนตรงกลางจุดที่แบบเห็นทุกอย่างชัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถัดมาก็เป็นชั้น2ชั้น3ตามหลักแล้วเวลาไปดูคอนเสิร์ต
วงทั่วไปอ่ะมันจะมีความเชื่อปกติเลยว่าที่นั่งเสียงดีที่สุดมันคือหน้าคอนโทรลแล้วถ้าเป็นดนตรีแนวนี้ครับ จริงๆอันนี้ก็มีเหมือนกันถ้าเกิดว่ามันใกล้ไปมันก็อาจจะแบบได้ยินเสียงในกลุ่มข้างหน้าตีหน้าเราอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดอยู่ตรงกลางหออย่างเงี้ยค่ะของชั้น 1มันก็อาจจะได้ยินแบบอะคูสติกที่มันเด้งมาแล้วดีกว่าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอีกอันนึงที่มีเสน่ห์มากๆของการดูดนตรีคลาสสิกดูวงคล้ายๆออร์เคสตราแบบเนี้ยคือมันจะมีเก้าอี้แบบเนี้ยที่จะมีแต่คนแบบเวลารอบสังหารกันอะไรก็ส่วนใหญ่เนี่ยตามหนัง ใช่ สายลับตรงนี้ปกติใครนั่งอะครับ VIP หรือไงฮะไม่ค่ะอันนี้จริงๆราคาบัตรก็จะไม่ได้แพงเท่าถึงข้างล่างหรือว่าบางทีอะบางเพลงมันก็จะมีการขึ้นไปเล่นด้านบนข้างๆครับเหมือนเป่าออกมาจากบนหุบเขาด้านบนอะไรให้มันได้แบบฟีลลิ่งอะเขาก็จะมีทำเผื่อไว้อย่างนั้นด้วยแล้วก็คนนั่งก็นั่งดูได้ด้วยเหมือนกันอ๋อมันจะมีมาทีเล่นข้างบนนี่คือผมว่าเล่นโนวันเอลบางทีก็เอากีตาร์ขึ้นไปเล่นบนห้างก็ไปเล่นชั้น2ชั้น3พูดถึงวงแล้วเนี่ยคือผมได้ยินมาว่า Tattoo Color ก็มาจากที่นี่ใช่ค่ะเคยมาแสดงที่นี่เราเป็นแบ็กอัพ Tattoo Color ก็อยู่ด้านหน้าเราก็จะเล่นเหมือนเป็นแบบแบ็กอัพวงใหญ่แล้วก็ arrangement ใหม่ให้มันเป็นแบบออร์เคสตราแบบเต็มวงซึ่งถ้าเกิดมีวงอื่นสนใจก็มาติดต่อได้วงนั้นชื่อ ก็คิดอยู่มันเอฟก็คิดอยู่โอเคเพลงวงคุณเหมาะนะเราพูดถึงที่เล่นแบบนี้ในเมืองไทยมันมีที่ไหนบ้างครับมีอีกที่หนึ่งก็คือศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยแล้วก็มีห้องอย่างนี้เหรอครับทุกที่มีอย่างนี้เหมือนกันหมดไหมที่นี่มีที่เดียวค่ะที่มี Family Box เหมาบ็อกอย่างนี้แพงไหมครับเวลามีงานแบบนี้จริงๆขึ้นอยู่กับว่าถ้าเกิดบางอันเนี่ยอาจจะเป็นทั้งครอบครัวอยู่ในนี้เองเดียวเลยก็มีค่ะบางโปรแกรมเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับว่ามีราคาแบบอันนี้เซตไว้หรือว่าอันนี้เป็นราคาแบบเท่ากันหมดทุกซีทมันก็จะต้องลองติดต่อว่าคอนเสิร์ตเนี้ยราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะแล้วแต่งานเอางี้ละกันถ้าคุณมากับลูกมาเลยบอกผมจะเอาลูกผมมาร้องในนี้ด้วยแต่ไม่ต้องรบกวนชาวบ้านหรือว่าเป็นโรงเรียนที่มีแบบคลาสหนึ่ง20 คนก็เหมาอันนี้ให้เด็กๆอยู่ด้วยกันให้เด็กๆเล่นกันตรงนี้เชิญน่าสนใจนะมีคอนเสิร์ตที่แบบเพลงแบบเด็กๆรู้จักไหมครับอย่างดิสนีย์อย่างอะไรเงี้ยมีค่ะดิสนีย์คอนเสิร์ตก็จะเป็นเพลงแบบเด็กๆทุกคนก็จะแบบกรี๊ดชื่นชมอยากร้องด้วยอะไรเงี้ยก็มีหรือว่าจริงๆอ่ะมันก็จะมีงานวันเด็กแล้วก็อาจจะมีการแบบแต่งเพลงเหมือนกับเป็นการแบบนำนิทานแล้วก็มาแต่งเพลงใหม่ให้เข้ากับนิทานอาจจะเป็นแบบนิทานหมู3 ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะหยิบยกมารวมกันกับดนตรีเราก็มีทำทุกปีเลยค่ะอันนึงที่น่าเสียดายสุดคือไฟนอลแฟนตาซีผ่านไปแล้วก็เดี๋ยวรอถ้าเกิดแบบว่าใครอยากจะดูอีกก็คอมเมนต์กันเข้ามานะคะผมจิบิอย่างเงี้ยดีจิบิจริงๆเราจัดปีนี้ก็มีค่ะ Symphonic Animes แล้วก็จะเป็นลักษณะของการแบบ arrange เพลงมาใหม่แล้วก็นำเพลงแบบ soundtrack ของจิบิบ้างหรือแบบ One Piece อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบมารวมกันอยู่ในคอนเสิร์ต Symphonic Anime ก็ลองติดตามแต่บัตรหมดเร็วมากติดตามที่ไหนครับคือตอนนี้สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์thailandfeel.com นะคะเข้าไปดูโปรแกรมของทั้งซีซั่นหรือว่าทั้งปีกันได้เขาก็จะคอยประกาศอยู่ว่าบัตรจะเปิดขายวันไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคราวล่าสุดอย่าง The Lord of the Rings ก็มีการแบบเหมือนคล้ายๆกับเราไปนั่งดูอยู่ในโรงหนังแต่ว่าวงออร์เคสตราเนี่ยเล่นจริงเลยเหมือนทั้งหนังทั้งเรื่องเปิดตั้งแต่ต้นจนจบแต่เป็นออร์เคสตราเล่นจริงกลับมาเรื่องแนะแนวนิดนึงตอนแรกเรารู้ไปแล้วว่ารายได้ประมาณเท่าไหร่แล้วทีนี้ถ้าเด็กที่อยากจะมาสายนี้สมมุติว่าช่วงม.ต้นม.ปลายเขาต้องไปทางไหนก่อนครับคือจริงๆตอนนี้โรงเรียนมัธยมเนี่ยก็เริ่มมีแบบศิลป์ดนตรีมากขึ้นหรือของอย่างของเราก็จะมีแย้มนะคะว่าง่ายๆคือม.4 ม.5 ม.6 ก็มีโรงเรียนกินนอนอยู่ที่นี่เรียนดนตรีคลาสสิกเลยหรือว่าจริงๆก็มันก็ไม่ใช่คลาสสิกนะมันจะมีทั้งแจ๊สเรียนเบสิกเทเตอร์เรียนแบบบอยส์มีเรียนสาขาป๊อปก็มีการแบบว่าให้ลองแบบเขียนเพลงแต่งเพลงของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มตั้งแต่ม.4 เลยปริญญาตรีก็จะเป็นสาขาแบบดุริยางคศิลป์อย่างเงี้ยค่ะอย่างที่นี่ก็จะมีตั้งแต่ปริญญาตรีโทเอกหรือบางคนอาจจะแบบไม่ถนัดทำยังไงอาจจะมันมีเช่นพวก Music Business หรือว่า Music Therapy เหมือนผมได้ยินว่าเดี๋ยวนี้มี Music Marketing ด้วยใช่ค่ะก็อาจจะอยู่ในแบบว่าอุตสาหกรรมของดนตรีต้องทำยังไงหรือว่าเรียนรู้เรื่องการอัดเสียงอาจจะออกไปอยากทำห้องเสียงใช่จริงๆคงจะลงลึกแต่ละเครื่องไม่ได้เพราะว่าอันเนี้ย80 ชีวิตอยู่ตรงนี้แต่ก็เอาเป็นว่าถ้าคุณชอบเครื่องไหนก็ลองไปเริ่มศึกษาดูครับว่าคุณชอบแผงเครื่องสายชอบเครื่องบลัสเครื่องวูดวินอะไรก็ลองพาลูกหลานมาดูวงใหญ่ๆก่อนแล้วถ้าเขาชอบเครื่องไหนก็ให้เขาเลือกอีกทีนึงแต่แนะนำเครื่องไหนประหยัดสุดครับไวโอลินป่ะฮะเอาจริงๆผมว่าเครื่องดนตรีแพงสุดมันมีอยู่แล้วแหละไวโอลินเป็นไงครับอย่างเช่นนะแต่ว่าโบที่เขาเห็นบางทีอาจจะครึ่งล้านแค่โบอันเดียวที่เขาสีเนี่ยค่ะอันนี้ยังไม่รวมตัวเครื่องยังไม่รวมเอาแค่ที่เดี๋ยวฝังเพชรเหรอครับหรือว่ายังไงถูกที่สุดอาจจะคอนดักเตอร์ค่ะไม้ราคาถูกสุดค่ะอันนี้ถือว่าประมาณ 1,600 2,000 ในขณะที่เครื่องคนอื่นเขาก็จะหลักแบบ6 หลักกันขึ้นไปเครื่องที่ถูกที่สุดมันก็พูดยากแต่อาจจะเป็นเครื่องบลัสกันแล้วอันที่แพงสุดครับในบนเนี้ยอันไหนแพงสุดอย่างที่เห็นอยู่มองด้วยตาเปล่าตรงเนี้ยผมว่าฮาร์ปไหมฮาร์ปน่าจะแพงฮาร์ปก็ประมาณสัก
3 ล้าน นี่ก็คือว่าแล้วแพงจริงๆด้วย เขาแบกมาซ้อมหรือเขาเป็นของที่นี่หรือยังไงฮะ เขาก็ต้องมีเครื่องส่วนตัวด้วย แล้วก็วงเราก็จะมีฮาร์ปอยู่แล้วด้วย คนเล่นฮาร์ปอ่ะวันนี้มีซ้อมนะโอ้โหแม่ง ถือว่าเนี่ยถ้าเกิดวงแบบจ้างฮาร์ปไปเล่นนะคะก็ต้องคิดดูว่าอย่างรถแบบวีออสจะแบกเข้าไปก็ไม่ได้ใช่ไหมก็ต้องมีรถที่ใหญ่พอที่จะแบกฮาร์ปก็ต้องแบบระมัดระวัง ของเขาหรือของที่นี่ครับฮาร์ป อันนี้ของที่นี่ค่ะ โอเคถ้าเกิดเข้ามาเองคิดดูนะไปถอยเลยมาปีบปีบโอ้ย แต่แบกฮาร์ปนี่เป็นจริง ๆ เป็นหน้าที่ของกรรมกรหรือเปล่า นั่นแบกหามครับ ขอบคุณมาก เอ็มมาชอบครับ กดฟังจาก YouTube เปล่า ป๊าอยากเล่นตัวนั้นที่มันเป็นพิน จะได้แต่งตัวเป็นนางฟ้าไงป้า Ascending Harp .mp3 มึงกดฟังไปก่อน ไม่ไหวจริง แต่ว่าถ้าเกิดไปเล่นงานก็ค่าตัวเขาก็จะแพงหน่อยเวลาไปเล่นแบบงานอะไรก็แล้วแต่1 ชั่วโมงก็เอาเรื่องอยู่ค่ะ แต่ถ้าแนวอย่างหนึ่งได้จากที่คุยกับแบบนักดนตรีมืออาชีพหลายคนหรือว่าศิลปินอ่ะสุดท้ายการเรียนมันส่วนหนึ่งแต่ส่วนมากเขาจะฝึกฝนกันเองนะคือการซ้อมสำคัญ ถ้าคุณรักการซ้อมคุณชอบรักดนตรีคุณชอบซ้อมจริงผมว่าคุณทำด้านนี้ได้แล้วพยายามเจอตัวเองเร็วๆจะได้เปลี่ยนสายเร็วบางทีเกิดมาเรียนเราชอบไม่ชอบจะได้ว่ากันไป ๆ แต่ว่ามันก็มีความยากของมันอยู่นะ เพราะอย่างรุ่นหนึ่งไวโอลินจบมากี่คนไม่รู้แต่สุดท้ายที่อยู่ในวงนี้มีกี่คนครับ มีแค่นี้ค่ะประมาณสัก20 เพราะฉะนั้นสู้ๆนะครับทุกคนฝากถึงที่นี่หน่อยอีกทีละกันเนาะถึงเผื่อคนอยากมาติดตามงานของทางนี้ครับ ถ้าเกิดที่นี่ก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ thailandfield.com นะคะก็จะมีคอนเสิร์ตเดือนละประมาณอย่างน้อย2คอนเสิร์ตนะคะที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์เนี่ยก็จะมีคอนเสิร์ตของนักเรียนอาจารย์โปรเจกต์ต่างๆจะมีบางทีก็เช่นออเปร่ามีเทเตอร์โปรเจกต์มีการเต้นการร้องอะไรก็คือครบองค์ประชุมอยู่ก็ลองเข้าไปติดตามกันได้หรือว่า Open House ที่เรามีกันอยู่แทบทุกปีมาเผื่อแบบใครสนใจและอยากมาดูว่าแต่ละสาขาเรียนอะไรทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเล่นอะไรเรียนยากแค่ไหนมีคำถามอะไรก็เข้ามาติดตามในเว็บไซต์ของวิทยาลัยแล้วก็ Thailand Field กันได้ค่ะ